Hello snowing day again มากับปุกปุยเหมือนเดิม วันนี้หิมะตกเบาๆ น่าจะถึงประมาณ10 เซนติเมตรตกตั้งแต่สายๆแล้วตอนนี้บ่าย3 กว่าแล้วยังไม่หยุดเลย นี่เขามากวาดรถทรัคมากวาดหิมะเป็นรอบนึงละ รอดูว่าจะตกถึงแค่ไหน ตกเบาๆ สวยๆ นุ่มๆ ได้พาปุกปุยเดินบ่อยเลยวันนี้ ไม่เดินบ่อยเดินเมื่อเช้าไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้าหิมะยังไม่ตกเพราะเมื่อเช้าเดินตอน7 โมงกว่าเพราะว่าเลิกงานตอน7 โมงเช้าเมื่อคืนทำงานกะดึกนี่แหละชีวิตหน้าหนาวตอนนี้เช็คอากาศก่อนออกมาบอกว่า-9แต่รู้สึกว่าเหมือนจะอุ่นกว่าตอนเช้าเลยเมื่อเช้าตอนมาเดิน-4ตอนนี้แบบเหมือนอุ่นกว่าเยอะเลยอะหิมะสวยๆปุกปุยก็เดินใหญ่เลยมีทางเดินลงไปตรงแม่น้ำเคยพาแม็กเดินไปละไฮอันสีแดงๆไม่รู้ว่าเขามาพ่นไว้ทำไมนะเห็นมีหลายต้นเลยคือเหมือนต้นที่ต้องตัดหรือเปล่าไม่แน่ใจหิมะขาวไปหมดเลยแล้วมีรังนกอยู่อันนึงเกือบจะมองไม่เห็นแม่น้ำละหิมะคลุมไปหมดละฝั่งตรงข้ามอ่ะตรงนู้นน่ะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นตรงนู้นนะคือพาไปเดินตรงนู้นก็ดีอ่ะแต่ว่าข้อเสียคือคนชอบพาหมาไปปล่อยตรงนั้นนะให้วิ่งแบบอิสระนะแล้วมันเหมือนแบบแล้วเขาไม่เก็บน้องหมากันอ่ะเหมือนเดินแถวนั้นนะเหมือนนี่จะกลับระเบิดอ่ะเลยพาไปครั้งเดียวจบไม่พาไปอีกเลย
งเดินแค่เทรลเดียวแล้ววันนี้ไม่ไหวเทรลนู้นน่ะพื้นจะลื่นกว่าเทรลนี้เยอะเลยเดินแค่เทรลเดียวพอเดี๋ยวค่ำๆก่อนนอนเขาเดินอีกรอบนึงเงียบGood boy. Back up. Go home, go home. Good boy now. Come on. Come on. จะไม่ยอมกลับ แต่งตัวเหมือนเดิม Winter Boot Snow Pants Go home, go home. แม็กสีกลมกลืนกับหิมะเลยตอนแรกว่าจะรอหิมะหยุดแล้วค่อยพาออกมานะแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวี่แววว่าจะหยุดอันนี้เขาได้เชือกจูงใหม่นะอันเก่าไอ้ตรงเรียกว่าอะไรตรงที่เกี่ยวตรงปลอกคอมันหักแล้วมันต้องใช้เล็บจิกเวลาคล้องแต่ต้องไปซื้อใหม่ค่าตัวแพงนะเนี่ยหมาตัวเนี้ยอันหนึ่งตั้ง14 เหรียญแน่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ14 เหรียญ250ประมาณ250 300 กว่าบาท
ต็มหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นบ้านนะเดินฝั่งนี้นะต้องฝึกเดินชิดขวาแต่เวลาใกล้จะถึงทางแยกอะแม็กชอบมาเดินชิดซ้ายก็ให้เดินชิดซ้ายเพราะถ้าไม่ฝึกนะไม่งั้นเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นงูเลยนี่ถือว่าฝึกง่ายหน่อยถึงถนนใหญ่แล้วกลับบ้านกันดีกว่าไปนะ say goodbye say goodbye say goodbye good boy come on come say goodbye